1 minute this and that I'm at Ikea today. Of course, we're going to shop around. Ikea. It's Ikea. Ikea. Ikea store. I love Ikea. เดี๋ยวนะตกลงมันไม่ได้อ่านว่าอีเกียหรอตกลงมันอีเคียหรือ Ikea กันแน่ Which one is correct คำตอบก็คือถูกทั้งสองแบบเลยถ้าออกเสียงในภาษาอังกฤษที่เป็น British or American English มักจะได้ยินว่าเขาออกเสียงว่า Ikea Ikea แต่ถ้าเป็น Ikea หรือที่เราเรียกกันว่า Ikea ก็จะเป็นวิธีการเรียกแบบ Swedish หรือว่าในภาษาสวีเดนตัว I เนี่ยก็จะออกเสียง Ikea แล้วเราก็ออกเสียงตามแบบ Swedish So if you're saying or calling the brand in English talking to people who use English you might want to say Ikea To help make it easier for them to understand you I'm going shopping at Ikea tomorrow We got all the furniture from Ikea แต่แน่นอนถ้าพูดกับคนไทยหรือว่าคนที่เป็น Scandinavian Swedish ก็ใช้ Ikea ได้เลยค่ะ This video is not sponsored by Ikea obviously but just to let you know You're always welcome เพราะหลักสำคัญในการเรียนภาษาเนี่ยไม่ใช่แค่การจดจำกฎว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดเพราะหลายครั้งมันจะมีการใช้งานที่หลากหลายที่มีคำตอบที่ถูกเนี่ยมากกว่า1แบบให้เราได้ลองฝึกจากความเข้าใจผ่านการใช้งานว่าอะไรที่จะช่วยให้เราสื่อสารกับคนกลุ่มไหนในสถานการณ์ไหนให้เขาเข้าใจข้อความของเราได้ง่ายที่สุดเนาะ Anything else I can help you with มีคำไหนที่ทุกคนสงสัยในเรื่องของการออกเสียงอีกคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ And that's it for 1 minute Bye